นี่ครับเราจะใช้สีม่วงกว่าเป็นสีหลักครับแล้วก็จะใช้สีทองแซมเพื่อที่ให้มันดูตอนนี้ผมไปเอาไวเลนมาให้มันดูอะไรให้มันดูอะไรให้มันดูวินเทจนะกันเอาไม่รับแม่เลยเหรอเอาไม่รับแม่เลยเหรอนู่นครับพี่นุชฟักทอง